อ้าวทำไรลูกน้องสาวพี่นอนเหรออังเปามองกล้องหน่อยไหมฮะฮะเอโอเคพี่ขอโทษไม่น่ามาปลุกน้องเลยโอเคฝันดีครับฝันดี